ว้าวดอกสวยมากเลย ดูสิช่อก็ใหญ่ใหญ่ผลก็งามเนาะสีเหลืองอร่ามเชียเนี่ยมันคือผลและก็ดอกของเทียนหยดนะทุกคนสวยไหมว้าวรู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้วค่ะดูสิดอกดกผลดกช่อใหญ่สวยมากๆเลยกิ่งหนึ่งมีตั้งหลายช่อน่ะรู้ไหมคะว่าทำอย่างไรให้ต้นเทียนหยดเขาออกดอกดกแล้วก็ช่อใหญ่การทำให้ต้นเทียนหยดออกดอกดกและช่อใหญ่มีเคล็ดลับดังนี้ค่ะ 1. แสงแดดเทียนหยดเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดจัดควรปลูกในบริเวณที่ได้รับแสงแดดโดยตรงอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงต่อวันแสงแดดที่เพียงพอจะช่วยให้ต้นสังเคราะห์แสงได้ดีและส่งเสริมการออกดอกดีค่ะ จากผลการทดลอง การตัดแต่งกิ่งหลังจากดอกโรยควรตัดแต่งกิ่งที่แห้งหรือกิ่งที่ไม่ให้ดอกออกเพื่อกระตุ้นการแตกกิ่งใหม่และออกดอกในรอบต่อไปการตัดแต่งทรงพุ่มยังช่วยให้ต้นโปร่งแสงแดดส่องถึงทั่วทั้งต้นและกิ่งที่ตัดนั้นสามารถนำมาขยายพันธุ์ได้อีกด้วยนะคะเพราะว่าเทียนหยดเนี่ยเขาสามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธีดังนี้ค่ะ 1. การปักชำกิ่งเป็นวิธีที่นิยมและทำง่ายมากๆค่ะเลือกกิ่งกึ่งแก่กึ่งอ่อนนะคะที่มีความยาวประมาณ 10-15 เซนตัดใบที่อยู่ส่วนล่างออกเหลือไว้เพียง 2-3 ใบส่วนยอดค่ะแล้วนำกิ่งนั้นนะคะไปปักชำลงในดินร่วนหรือว่าวัสดุปักชำเช่นทรายผสมขี้เถ้าแกลบแล้วรดน้ำให้ชุ่มและนำไปวางไว้ในที่ร่มรำไรรักษาความชื้นจนกว่ากิ่งจะออกรากค่ะหรือถ้าหากไม่ถนัดก็ใช้วิธีการที่2นะคะก็คือการตอนกิ่งค่ะเลือกกิ่งที่ไม่แก่หรือว่าอ่อนจนเกินไปควั้นเปลือกกิ่งออกเป็นวงกว้างประมาณ 1-2 เซนแล้วก็นำดินตอนก็คือดินร่วนผสมกับขุยมะพร้าวหุ้มบริเวณที่ควั้นแล้วห่อด้วยพลาสติกใสมัดหัวท้ายให้แน่นรดน้ำให้ดินตอนมีความชื้นอยู่เสมอเมื่อรากงอกออกมาให้เห็นได้ชัดเจนจึงตัดกิ่งตอนนั้นไปปลูกค่ะหรือจะใช้วิธีที่3ก็ได้มันคือการเพาะเมล็ดนั่นเองรอให้ผลเทียนหยดเขาสุกเต็มที่จนเป็นสีเหลืองแล้วก็เก็บเมล็ดออกจากผลนำเมล็ดไปเพาะในดินร่วนระบายน้ำได้ดีกลบดินบางๆรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็วางไว้ในที่ร่มรำไรจนกว่าเมล็ดจะงอกค่ะส่วนเรื่องน้ำนั้นนะคะสำหรับเทียนหยดแล้วควรจะรดน้ำอย่างสม่ำเสมอแต่ระวังอย่าให้น้ำท่วมขังเพราะจะทำให้รากเน่าได้ควรรดเมื่อดินเริ่มแห้งโดยสังเกตจากผิวดินด้านบนหากปลูกในกระถางควรจะมีรูระบายน้ำที่ดีด้วยนะจ๊ะต่อมาเรื่องของดินปลูกค่ะดินปลูกที่เหมาะสมสำหรับเทียนหยดควรจะเป็นดินร่วนระบายน้ำได้ดีและมีธาตุอาหารเพียงพอหากดินไม่ดีควรปรับปรุงดินด้วยการเติมปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักลงไปจ้ะต่อมาคือเรื่องของปุ๋ยค่ะปุ๋ยเนี่ยนะช่วงก่อนออกดอกให้ปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสสูงเช่นสูตร15-30-15เพื่อกระตุ้นการสร้างดอกส่วนช่วงออกดอกให้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเช่น15-15-15หรือว่า16-16-16เพื่อบำรุงดอกและต้นควรให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอทุกๆ2-3สัปดาห์และควรให้เป็นปุ๋ยละลายน้ำเพื่อพืชสามารถดูดซึมได้ง่ายนั่นเองจ้ะและสิ่งนี้ก็สำคัญนะมันคือสภาพแวดล้อมนั่นเองเพราะต้นเทียนหยดชอบอากาศถ่ายเทได้ดีหากปลูกในกระถางควรจะวางกระถางในที่ที่มีลมพัดผ่านจ้ะมีเคล็ดลับเพิ่มเติมมาฝากการให้น้ำหมักชีวภาพ
การให้น้ำหมักจากผลไม้หรือมูลสัตว์บ้างจะช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินและส่งเสริมการเจริญเติบโตการพรวนดินรอบๆต้นบ้างเพื่อให้ดินร่วนซุยและอากาศถ่ายเทได้สะดวกการกำจัดวัชพืชที่ขึ้นรอบๆโคนต้นเพื่อไม่ให้แย่งอาหารและน้ำจากต้นเทียนหยดการเอาใจใส่ดูแลตามคำแนะนำเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ต้นเทียนหยดของคุณออกดอกดกสวยงามแล้วก็มีช่อดอกที่ใหญ่ขึ้นได้ค่ะทุกคนบางครั้งในความสวยงามที่เราเห็นมันอาจจะซ่อนสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะเมื่อเราพบเห็นมดในกระถางเทียนหยดอาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงสิ่งต่อไปนี้ค่ะ 1. มีแมลงหวี่ขาวเพลี้ยแป้งหรือว่าเพลี้ยหอยแมลงเหล่านี้มันจะปล่อยน้ำหวานออกมาค่ะซึ่งเป็นอาหารที่มดชื่นชอบมดจึงเข้าไปในกระถางเพื่อไปกินน้ำหวานเหล่านี้ค่ะ 2. ดินในกระถางเราอาจจะแห้งนะคะมดจึงจะเข้ามาในกระถางเพื่อหาความชื้น 3. มีเศษอาหารหรือสิ่งสกปรกมดอาจจะเข้ามาหาอาหารในกระถางเราค่ะ Oh my god. ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือ 1. ตรวจสอบต้นเทียนหยดอย่างละเอียดมองหาแมลงขนาดเล็กสีขาวหรือเป็นปุยอยู่ตามใต้ใบหรือว่าลำต้นหากพบให้กำจัดแมลงเหล่านี้โดยการฉีดพ่นด้วยน้ำสบู่หรือใช้ยาฆ่าแมลงสำหรับพืช 2. ตรวจสอบความชื้นในดินหากดินแห้งก็ควรจะรดน้ำให้ชุ่มค่ะแหมมีการไม่ได้กินไม่ได้อยู่อย่างเดียวนะดูสิไข่สีขาวๆที่คาบอยู่นั่นน่ะเพียบพร้อมที่จะออกลูกออกหลาน 3. ทำความสะอาดรอบๆกระถางกำจัดเศษอาหารหรือสิ่งสกปรกที่อาจดึงดูดมดหากยังมีมดอยู่หลังจากการทำตามขั้นตอนเหล่านี้แล้วอาจจำเป็นจะต้องใช้ยาฆ่ามดรอบๆกระถางเพื่อป้องกันไม่ให้มดมันเข้ามาอีกค่ะรู้ไหมยอมรับอย่างหนึ่งเลยสำหรับเทียนหยดคือเด็ดยอดนะแล้วเอาไปปักลงดินไม่กี่วันงอกรากติดทุกยอดเลยมันง่ายจริงๆนะทุกคนลองทำดูหวังว่าข้อมูลดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่อยากจะปลูกต้นเทียนหยดสำหรับตกแต่งบ้านตกแต่งสวนตกแต่งระเบียงหรือตกแต่งรั้วสวยๆนะคะกราบขอบคุณสำหรับการกดติดตามรับชมไลค์แชร์สาระไทยกราบขอบคุณมาณที่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ Thank you. Goodbye.